คุณเคยไหมคะอยู่กับใครบางคนแล้วรู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันยากจังทั้งที่เราเองก็รักเขารู้ว่าเขาเองก็รักเราเหมือนกันแต่เรากลับรู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยแบบนี้บางวันรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออกเหนื่อยใจจนไม่อยากจะพูดอะไรเหมือนความรักกลายเป็นสนามรบทั้งที่มันควรจะเป็นที่พักใจและบางวันมันเหนื่อยจนอยากจะหายไปเฉยๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นทั้งที่เรารักเขาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงแต่บางคำพูดบางประโยคกลับแทงใจเราเหมือนมีดบางการกระทำเล็กๆของเขากลับทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนทิ้งเหมือนตอนเป็นเด็กบางทีมันไม่ใช่เขาหรอกนะคะที่ทำร้ายเราแต่มันคืออดีตของเราเองที่ยังไม่ได้รับการเยียวยามันมีคำพูดหนึ่งนะคะที่ว่าจักรวาลจะไม่ส่งสิ่งที่คุณอยากได้มาให้ก่อนแต่จักรวาลจะส่งบทเรียนที่คุณต้องผ่านไปก่อนแล้วของที่ใช่จะตามมาเองและคุณรู้ไหมคะจักรวาลมักไม่ทดสอบเราผ่านศัตรูค่ะแต่จักรวาลจะทดสอบเราผ่านคนที่เรารักมากที่สุดเสมอจักรวาลรู้ดีว่าถ้าใช้คนแปลกหน้าทำให้คุณเจ็บคุณจะลืมง่ายให้อภัยง่ายแต่ถ้าใช้คนที่คุณรักคนที่คุณไว้ใจคนที่คุณยอมเปิดแผลให้เขาเห็นทุกอย่างความเจ็บจะลึกพอจะแรงพอจนคุณต้องตื่นเพราะบางครั้งเราไม่ยอมปล่อยของเก่าจักรวาลเลยต้องบีบให้เจ็บจนวางเองหรือเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองจักรวาลเลยส่งใครบางคนมาสะท้อนว่าเรากำลังยอมอะไรที่ไม่ควรยอมคนที่เราคิดว่าจะเป็นความสบายใจกลับเป็นกระจกสะท้อนเงาในตัวเราคำพูดธรรมดาจากเขากลับกระแทกใจเราเหมือนพายุการกระทำเล็กๆของเขากลับปลุกความเจ็บเก่าที่เราลืมไปแล้วให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งและบางทีการอยู่กับใครคนหนึ่งมันไม่ได้ยากเพราะเขาไม่รักเราแต่มันยากเพราะเราได้เจอด้านที่ยังไม่เยียวยาในตัวเองผ่านเขาทุกความสัมพันธ์คือกระจกค่ะจักรวาลไม่ได้พาเขาเข้ามาเพราะเขาจะเป็นแสงให้เราตลอดเวลาแต่พาเขาเข้ามาเพื่อให้เรามองเห็นแสงในตัวเองผ่านเงาที่เขาสะท้อนแสงไม่เคยตัดขาดจากเงาค่ะและการตื่นรู้ไม่ใช่การมองแต่ด้านสวยงามของชีวิตแต่มันคือการกล้าหันกลับไปมองแผลในใจด้วยตาที่เปิดกว้างคลิปนี้ไม่ได้ชวนให้คุณโกรธใครไม่ได้ชวนให้คุณจมอยู่กับความแค้นความน้อยใจแต่ชวนให้คุณถามว่าทำไมจักรวาลถึงเลือกคนคนนี้ให้มาทำหน้าที่นั้นกับคุณเขาคือกระจกเงาที่สะท้อนให้เราเห็นว่าเรายังกลัวอะไรอยู่เรายังขาดความรักให้ตัวเองตรงไหนเรายังมีแผลเก่าอะไรที่เรายังไม่กล้าดูเช่นเวลาที่เขาไม่ตอบแชททันทีเราจะเริ่มระแวงไม่ใช่เพราะว่าเขาทำผิดแต่เพราะว่าเราไม่มั่นคงในตัวเองเพราะในอดีตเราอาจเคยถูกคนที่เรารักทิ้งไปโดยไม่บอกแล้วแผลนั้นเองค่ะมันยังคงอยู่ในตัวเราโดยไม่รู้ตัวทำไมจักรวาลต้องใช้คนที่เรารักมาเป็นครูเพราะถ้าคนที่เราไม่แคร์มาพูดแรงใส่เราก็แค่เมินแต่ถ้าคนที่เรารักที่สุดพูดแค่ประโยคเดียวเราร้องไห้ได้ทั้งวันจักรวาลไม่ได้โหดร้ายที่ให้เราต้องเจ็บแต่มันเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะให้เราเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าแผลของเรายังไม่หายดีจนกว่าจะมีใครสักคนไปแตะโดนมันโดยไม่รู้ตัวค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายเข้าใจทำไมฉันต้องอดทนทำไมเขาไม่เข้าใจฉันบ้างแต่ความจริงคือมันไม่ใช่เขาคนเดียวค่ะที่ไม่เข้าใจคุณบางทีคุณเองก็ยังไม่เข้าใจตัวคุณเองคุณอาจยังไม่เคยถามว่าความน้อยใจของฉันมาจากไหนความรู้สึกถูกทอดทิ้งที่สะสมมาแต่เด็กยังอยู่หรือเปล่าความอยากให้เขาเห็นคุณค่าของเรามากกว่าที่เป็นหรือจริงๆแล้วเราเห็นคุณค่าตัวเองหรือยัง
และเมื่อคุณนะคะเริ่มเห็นมันคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทุกครั้งที่คุณร้องไห้ทุกครั้งที่คุณเจ็บทุกครั้งที่คุณปะทะในความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างคุณกับเขาค่ะแต่มันคือคุณกับอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาแล้วพลังเงาในความรักมันคืออะไร Shadow Work หรือพลังเงาคือสิ่งที่อยู่ในตัวเราค่ะคือด้านที่เราไม่อยากมองด้านที่เราไม่อยากยอมรับในตัวเองมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่เรากดไว้ความน้อยใจแบบไม่มีเหตุผลความโกรธที่พุ่งแรงความอยากหนีทั้งที่ยังรักมันจะแสดงออกผ่านการโทษคนอื่นการคาดหวังการเอาใจออกห่างและหลายครั้งนะคะเราก็โยนมันให้คนที่เรารักแบกรับโดยไม่รู้ตัวและบ่อยครั้งนะคะเราก็ระบายเงาเหล่านี้ใส่คนที่เรารักมากที่สุดเราเงียบเพราะเราโกรธแต่ไม่อยากบอกเราคาดหวังให้เขาเข้าใจทุกอย่างโดยที่ไม่เคยอธิบายอะไรเราเสียใจแต่กลับบอกว่าไม่เป็นไรฉันโอเคทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเราไม่รักเขาค่ะแต่เพราะเรายังไม่รู้จักวิธีรักตัวเองอย่างแท้จริงการที่คุณโกรธการที่คุณเจ็บปวดจากคนที่คุณรักอาจไม่ใช่เพราะเขาทำร้ายคุณหรือเพราะเขาทำอะไรผิดเสมอไปค่ะแต่อาจเป็นเพราะเขาไปโดนไปสะกิดแผลในใจที่คุณยังไม่เคยรักษาที่คุณยังไม่เคยแตะต้องเลยด้วยซ้ำและถ้าคุณนะคะเริ่มมองเห็นสิ่งนี้ด้วยสายตาของจิตวิญญาณคุณจะเห็นเลยว่าเงาไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวค่ะแต่มันคือประตูที่จะพาคุณไปสู่ความรักที่แท้จริงเจ็บเพราะเขาหรือเจ็บเพราะเงาในตัวเราลองถามตัวเองดูนะคะทำไมเวลาที่เขาไม่ให้ความสำคัญเราถึงรู้สึกไร้ค่าหรือจริงๆแล้วเราเคยรู้สึกแบบนี้มาตลอดทำไมเวลาที่เขาไม่ตอบสนองความรักแบบที่เราต้องการเราถึงรู้สึกขาดหรือเพราะตั้งแต่เด็กเราเคยต้องดิ้นรนเพื่อให้คนอื่นรักคนรักอาจไม่ได้ทำร้ายเราโดยเจตนาค่ะแต่เรากำลังใช้เขาเป็นเวทีในการต่อสู้กับอดีตของตัวเราเองรักษาด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัวคุณไม่จำเป็นต้องหนีจากความสัมพันธ์ทุกครั้งที่เจอปัญหาแต่คุณเองก็ไม่ต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรับผิดชอบเช่นกันสิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจว่าทุกปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณแต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นเงาคือประตูไม่ใช่กำแพงค่ะและทุกครั้งนะคะที่คุณยอมรับมันจะเบาลงคุณจะเริ่มแยกออกได้ว่าอันไหนคือแผลของเราอันไหนคือพฤติกรรมของเขาและคุณจะไม่โทษตัวเองหรือว่าโทษเขาเกินความจริงอีกต่อไปความจริงจากชีวิตจริงนะคะสมมติว่าคุณเป็นคนที่กลัวถูกทอดทิ้งเพราะเคยถูกพ่อแม่ละเลยเมื่อคนรักของคุณเริ่มห่างคุณอาจคิดว่าเขาจะทิ้งคุณเหมือนพ่อแม่ของคุณคุณเริ่มโวยวายควบคุมดราม่าร้องไห้บ่อยทั้งที่จริงๆแล้วเขาแค่ยุ่งกับงานสิ่งที่เจ็บนั่นก็คืออดีตไม่ใช่ปัจจุบันค่ะและสิ่งที่เยียวยาได้ไม่ใช่เขาแต่คือตัวคุณเองที่ต้องกลับไปกอดเด็กคนนั้นในใจให้แน่นพอความเจ็บปวดที่คุณเจออาจจะเป็นสิ่งที่คุณเลือกไว้ก่อนเกิดก็ได้ค่ะหลายคนนะคะถามว่าแล้วทำไมจักรวาลจะต้องส่งคนที่เรารักมาเป็นบทเรียนด้วยล่ะทำไมถึงต้องเรียนรู้แบบเจ็บๆผ่านหัวใจตัวเองด้วยล่ะคำตอบอาจไม่ได้อยู่ในชีวิตนี้อย่างเดียวค่ะแต่มันอาจโยงไปถึงอดีตชาติหรือว่าพันธกรรมที่ลึกกว่านั้นในมุมมองจิตวิญญาณเราไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญค่ะแต่เราวางแผนมาแล้วก่อนเกิดว่าใครจะมาสะกิดเราให้ตื่นบางคนจึงมาเป็นคู่ครูไม่ได้มาเพื่ออยู่กับเราตลอดไปแต่อยู่เพื่อพาเราไปเจอกับบาดแผลในจิตวิญญาณของตัวเองพวกเขาอาจจะมาในรูปของคนรักของคนที่เราคิดว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตแต่เมื่อถึงเวลาเขากลับกลายเป็นบทเรียนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา
แต่เพราะเขาทำตามสัญญาจิตวิญญาณที่เขาเคยให้ไว้กับเราเขาอาจสัญญากับเราว่าฉันจะทำให้เธอรู้จักตัวเองมากขึ้นแต่การรู้จักตัวเองนั้นบางครั้งมันจะต้องผ่านความพังค่ะตัวอย่างพันธกรรมกับคนรักที่จากไปนะคะมีหลายคนเคยถามว่าทำไมคนที่รักเรามากๆถึงต้องตายจากไปเร็วทำไมคนที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดถึงต้องเป็นคนที่จากไปก่อนคำตอบที่ลึกกว่านั้นนั่นก็คือเพราะเขามาเพื่อปลุกความรู้สึกบางอย่างในใจคุณแล้วจึงจากไปเขาอาจจะเป็นคู่วิญญาณเก่าที่เคยช่วยเหลือคุณในอดีตชาติและในชาตินี้เขากลับมาอีกครั้งเพื่อให้คุณรู้ว่าแม้เขาจะจากไปแต่ความรักที่เขาทิ้งไว้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลและนั่นล่ะค่ะคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ถ้าคนที่ทำร้ายคุณในวันนี้เคยเป็นคนที่คุณรักในอดีตชาติล่ะนี่คือประเด็นที่หลายคนนะคะอาจยังไม่เคยคิดว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนแตกสลายอาจเป็นใครบางคนที่เรารักมากในภพชาติหนึ่งก็ได้บางความรักในอดีตชาติจบลงด้วยการทรยศหักหลังบางความรักถูกพรากจากกันอย่างโหดร้ายความเจ็บนั้นไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่มันฝังอยู่ในจิตวิญญาณและในชาตินี้จักรวาลจึงดึงเขากลับมาอีกครั้งไม่ใช่เพื่อให้คุณเจ็บซ้ำแต่เพื่อให้คุณเยียวยาและก็ให้อภัยตัวเองให้อภัยเขาจากครั้งก่อนการให้อภัยครั้งนี้อาจเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยจิตวิญญาณทั้งสองให้หลุดพ้นจากวัฏจักรกรรมร่วมกันนับพันปีจากความสัมพันธ์เป็นสนามรบสู่การเป็นสนามปลดปล่อยเงาถ้าคุณนะคะเริ่มมองความรักในแง่นี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทุกคนที่คุณเคยรักทุกคนที่คุณเคยเสียใจเพราะเขาคือครูผู้ยิ่งใหญ่บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความสุขเสมอไปค่ะแต่มันเกิดขึ้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับจิตวิญญาณและเมื่อคุณนะคะผ่านบทเรียนของความเจ็บนั้นได้คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่รักได้โดยไม่ยึดติดให้อย่างมีเมตตาโดยไม่สูญเสียตัวตนและก็เข้าใจความรักในมิติที่ลึกกว่าการเรียกร้องใดๆเดคีขอสรุปปิดท้ายนะคะว่ารักแท้มันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนที่สมบูรณ์แล้วมาเจอกันค่ะแต่มันคือการเดินทางของจิตวิญญาณสองดวงที่กล้ามาเจอกันในความไม่สมบูรณ์เพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะเติบโตเรียนรู้ที่จะรักกันอย่างมีสติและก็เมตตาถ้าตอนนี้นะคะคุณรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ขอให้คุณรู้ไว้ว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวแต่มันแปลว่าคุณกำลังจะเติบโตคุณแค่ต้องหยุดหนีจากเงาแล้วกลับมาโอบกอดมันด้วยความเข้าใจและถ้าคนที่คุณรักที่สุดในวันนี้คือคนที่ทำให้คุณเจ็บที่สุดในบางเวลาให้คุณรู้เลยนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรูในชีวิตของคุณแต่เขาเป็นอาจารย์เป็นครูในเส้นทางการตื่นรู้ของคุณต่างหากค่ะคนที่ทำให้เราเจ็บอาจเป็นคนที่รักเราที่สุดในระดับจิตวิญญาณอย่ามองว่าเขาคือศัตรูในชีวิตนี้เขาอาจเป็นเพื่อนจิตวิญญาณที่รักคุณมากพอที่จะยอมมาเจอคุณอีกครั้งในรูปแบบที่เจ็บที่สุดเพื่อให้คุณตื่นรู้และเดินทางกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงความเจ็บปวดจึงไม่ใช่จุดจบของความรักค่ะแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองอย่างแท้จริงรักแท้มันไม่ใช่แค่การหาใครสักคนมาทำให้เราหายเจ็บแต่มันคือการมีใครสักคนที่อยู่ข้างเราแม้ว่าเราจะยังไม่หายดีบางครั้งคนที่ใช่จะไม่ทำให้เรารู้สึกสบายตั้งแต่แรกค่ะแต่เขาจะทำให้เราเจอเงาที่เราซ่อนไว้เพื่อให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นและกลายเป็นคนที่รักอย่างมีสติถ้าความรักทำให้คุณร้องไห้ไม่ได้แปลว่าความรักนั้นผิดนะคะแต่แปลว่าคุณกำลังขุดลึกลงไปถึงรากของแผลที่ไม่เคยถูกแตะและกำลังเยียวยามันอยู่ท้ายนี้ให้เวลาให้พื้นที่ให้แสงกับหัวใจตัวเองนะคะอย่ารอให้ใครมาเห็นคุณค่าถ้าคุณยังไม่เห็นค่าตัวเองก่อน
และอย่ารู้สึกผิดถ้าคุณมีวันที่อารมณ์พังเพราะนั่นคือมนุษย์ค่ะคุณยังเป็นมนุษย์แต่ขอให้คุณอย่าลืมว่าคุณคือจิตวิญญาณที่สว่างได้เสมอขอบคุณเงาขอบคุณครูขอบคุณจักรวาลขอบคุณเขาที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่เคยเห็นคุณค่าตัวเองขอบคุณความเจ็บที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องกลับมาเยียวยาตัวเองและขอบคุณจักรวาลที่ไม่เคยส่งใครมาแบบไร้ความหมายทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนมีบางอย่างที่เราควรเรียนรู้และบางอย่างที่เราควรให้อภัยขอให้คุณกลับมารักตัวเองด้วยสายตาใหม่ขอให้คุณมองความเจ็บในความสัมพันธ์เป็นของขวัญขอให้คุณให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณและให้อภัยตัวเองที่ไม่เคยรักตัวเองพอเพราะคุณไม่ใช่แค่ผู้ถูกกระทำค่ะแต่คุณคือจิตวิญญาณผู้กล้าที่เลือกมาเจอเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะตื่นขึ้นและส่งแสงให้โลกนี้เบาขึ้นอีกนิดขอบคุณที่ยังฟังกันจนถึงตอนนี้ขอบคุณที่ยังศรัทธาในแสงแม้ในวันที่เงารายล้อมรอบตัวคุณขอบคุณที่ยังเลือกที่จะรักแม้หัวใจจะเคยพังขอบคุณที่คุณยังอยู่ในจักรวาลนี้นะคะด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ